ถืออยู่ตัวนี้โอ้แน่นอนแน่นอนแม่โอ้โอ้มันโอ้แต่ตัวนี่ครับเนี่ยมันมาเป็นมูกับมาเป็นมูอยู่แล้วนี่ถือเนี่ยทุกคนครับจะถือด้วยกันแต่แบบนี้พอย่อยเนาะแม่เนาะย่อมือก็ได้เนาะแบบนี้ปลามันเลียนนี่ปลาเลียนโดดเลยปลาโดดครับครับกันมาน้ำมันโตนพอดีได้บางนี้แม่เป็นยกครับผมโอ้ถืออยู่ตัวนี้โอ้แน่นอนแม่โอ้หมานแต่ว่าแม่ว่าพากันใจเลยครับโอ้มันยกยูวาเศร้ากับถือยูวาเศร้าเลยครับปลาขาวดูโอ้ตัวเล็กตัวมีแต่ปูมันหนาด้วยครับ